ก็สวัสดีนะนักปลาทุกท่านนะครับผมน้าหน่อยนะเจ้าวันนี้ก็อยู่ในหนองใหญ่ๆนะวันนี้ลงหนองเลยนะพลาดไม่ได้นะครับวันนี้มากระชักกี้ฟ็อกเลยปลาขึ้นดีมากนะปลาช่อนเยอะนะที่นี่แต่นะครับวงเล็บหมายนี้ปลาจะค่อนข้างเขี้ยวนะครับผมไม่ได้เดินลงมาทางนี้นานแล้วมันลงได้3-4 ทางนะครับอากาศก็แดดก็ไม่ค่อยร้อนฮะโอ้ยโอ้ยมีทักทายยังไม่โดนง่ายนะฮะยังไม่โดนง่ายนะอยู่นะโอ้ยปลาจับแล้วครับโดนครับตัวที่1มาแล้วจ้าเต็มหัวเลยนะเจ้าตัวที่1มาแล้วกับชักกี้ฟ็อกโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยต่อครับตัวสิตรงนี้จะมีตัวไหม
ตัวอยู่นะครับยังมีตัวอยู่นะตรงนี้คือเล้าๆกันครับกัดแล้วโดนสิครับกัดแล้วต้องโดนกำลังแกงกันเลยตัวที่สองมาแล้วโอเคเห็นแล้วครับตัวที่สาม